ที่เมืองเวลโฮเฟนประเทศเนเธอร์แลนด์มีบริษัทหนึ่งที่ชื่อว่า ASML บริษัทที่สร้างเครื่องจักรสำคัญที่สุดชิ้นหนึ่งของโลกเซมิคอนดักเตอร์นั่นคือ EUV Lithography เทคโนโลยีที่ใช้แสง Extreme Ultraviolet ความยาวคลื่นเพียง 13.5 นาโนเมตรฉายลวดลายวงจรขนาดเล็กอย่างเหลือเชื่อลงบนแผ่นซิลิคอนก่อนจะถูกตัดแบ่งออกเป็นชิปจำนวนมหาศาลความพิเศษของเครื่องจักรนี้คือมันเปิดทางให้มนุษย์สร้างชิปที่เล็กลงเร็วขึ้นและทรงพลังมากขึ้นและในวันนี้ ASML คือบริษัทเดียวในโลกที่ผลิตและจำหน่ายเครื่อง EUV Lithography สำหรับชิปขั้นสูงได้ในระดับอุตสาหกรรมความได้เปรียบนี้ทำให้บริษัทจากเมืองเล็กๆในเนเธอร์แลนด์กลายเป็นหนึ่งในคอขวดสำคัญของห่วงโซ่การผลิตชิปทั่วโลกคลิปนี้อับดุลเททูบจะพาไปติดตามกันครับว่า ASML กลายมาเป็นผู้กุมประตูสำคัญของโลกเซมิคอนดักเตอร์ได้อย่างไรจากเม็ดทรายในทะเลทรายอันแห้งแล้งมนุษย์ค้นพบศักยภาพที่ซ่อนอยู่ภายในมันว่าสามารถนำมาสกัดจนได้ซิลิคอนที่บริสุทธิ์สำหรับสร้างสิ่งที่เรียกว่าไมโครชิปหัวใจสำคัญของเทคโนโลยีดิจิทัลในปัจจุบันซึ่งกระบวนการนี้เริ่มต้นจากการนำทรายไปผ่านกระบวนการทางเคมีและฟิสิกส์ที่ซับซ้อนเพื่อกำจัดสิ่งเจือปนออกจนเหลือเพียงซิลิคอนที่มีความบริสุทธิ์สูงถึง 99.9999999% เพราะสิ่งปนเปื้อนเพียงเล็กน้อยก็สามารถสร้างความเสียหายให้แก่ชิปได้และโดยเหตุนี้กระบวนการทั้งหมดจึงเกิดขึ้นภายในห้องสะอาดหรือ Clean Room พื้นที่ควบคุมฝุ่นและสิ่งปนเปื้อนอย่างเข้มงวดขนาดใหญ่เท่าสนามฟุตบอล8สนามรวมกันจากนั้นซิลิคอนบริสุทธิ์ที่ได้มาจะถูกหลอมเป็นแท่งทรงกระบอกที่เรียกว่าอินกอตและถูกฝานออกเป็นแผ่นบางๆที่เรียกว่าเวเฟอร์แผ่นเวเฟอร์นี่เองคือฐานรากของโลกดิจิทัลทั้งหมดมันมีความหนาเพียง 0.75 มิลลิเมตรซึ่งเปรียบเสมือนผืนดินว่างเปล่าที่รอการสร้างมหานครโดยบนเวเฟอร์1แผ่นอาจบรรจุชิปประมวลผลหรือ CPU ได้หลายร้อยตัวซึ่งหากเป็นชิปหน่วยความจำอย่าง DRAM ซึ่งมักจะมีขนาดเล็กกว่าก็อาจบรรจุได้มากกว่านั้นหลายเท่าทั้งหมดนั้นขึ้นอยู่กับขนาดและการออกแบบของชิปแต่ละชนิดชิป1ตัวต้องผ่านกระบวนการทางวิศวกรรมมากกว่าพันขั้นตอนและใช้เวลาผลิตราว3เดือนในห้องที่เต็มไปด้วยหุ่นยนต์และเครื่องจักรล้ำสมัยทำงานด้วยความแม่นยำระดับที่มนุษย์แทบมองไม่เห็นเพื่อสร้างโครงสร้างขนาดจิ๋วที่กลายเป็นสมองของโลกดิจิทัลยุคใหม่ที่อยู่เบื้องหลังสมาร์ทโฟนคอมพิวเตอร์รถยนต์ศูนย์ข้อมูลและเทคโนโลยีแทบทุกอย่างในชีวิตประจำวันของเราภายในชิปไม่ได้มีแค่วงจรแบนๆเพียงชั้นเดียวแต่ประกอบด้วยโครงสร้างหลายชั้นโดยชั้นล่างคือทรานซิสเตอร์นับหมื่นล้านตัวซึ่งเป็นหน่วยพื้นฐานของการประมวลผลทั้งหมดทรานซิสเตอร์แต่ละตัวมีขนาดเล็กกว่าเม็ดฝุ่นและเล็กกว่าสิ่งที่ตามนุษย์มองเห็นได้หลายพันเท่ามันทำหน้าที่เหมือนสวิตช์ไฟฟ้าคอยเปิดและปิดกระแสไฟเพื่อสร้างสัญญาณดิจิทัลแบบ0และ1เมื่อทรานซิสเตอร์จำนวนมากทำงานร่วมกันพวกมันจะกลายเป็นประตูตรรกะหน่วยความจำวงจรควบคุมและส่วนประมวลผลที่ซับซ้อนจนเกิดเป็นสมองของคอมพิวเตอร์สมาร์ทโฟนและระบบ AI ที่เราใช้กันอยู่ทุกวันนี้แต่คำถามสำคัญคือมนุษย์อัดทรานซิสเตอร์จำนวนมหาศาลเหล่านี้ลงในพื้นที่เล็กกว่าปลายนิ้วได้อย่างไรคำตอบอยู่ที่เทคโนโลยีที่เรียกว่า Lithography หรือการใช้แสงฉายลวดลายวงจรจากแม่แบบที่เรียกว่า Reticleลงบนแผ่นเวเฟอร์ซิลิคอนเพื่อสร้างโครงสร้างไฟฟ้าขนาดนาโนเมตรกระบวนการนี้ถูกทำซ้ำแล้วซ้ำเล่าหลายสิบถึงกว่าร้อยรอบเพื่อค่อยๆก่อรูปชั้นต่างๆของชิปขึ้นมาอย่างแม่นยำและยิ่งออกแบบและอัดทรานซิสเตอร์ได้มากขึ้นเท่าไหร่ผู้ผลิตก็ยิ่งทำให้ชิปมีศักยภาพสูงขึ้นมากชิปที่ดีที่สุดของ Intel ในปี 1985 มีจำนวนทรานซิสเตอร์เพียง 275,000 ตัวและต้องใช้เวลากว่า4ชั่วโมงในการทำงานบางอย่างที่ชิปปัจจุบันซึ่งมีทรานซิสเตอร์นับพันล้านตัวสามารถทำได้ภายใน1วินาทีหลังจากได้ลวดลายที่ต้องการแล้วจะเข้าสู่ขั้นตอนสำคัญที่เรียกว่า Ion Implantation หรือการฝังไอออนซึ่งเป็นการยิงไอออนของธาตุบางชนิดเช่นฟอสฟอรัสหรือโบรอนเข้าไปในบริเวณที่กำหนดเพื่อปรับคุณสมบัติทางไฟฟ้าของซิลิคอนให้เหมาะกับการทำงานของทรานซิสเตอร์แต่ทรานซิสเตอร์จำนวนหมื่นล้านตัวจะทำงานไม่ได้เลยหากไม่มีระบบสายไฟคอยเชื่อมพวกมันเข้าด้วยกันชิปจึงมีชั้นสายไฟโลหะหรือ Interconnects ซ้อนทับกันหลายชั้น
ชั้นล่างรับส่งข้อมูลในวงจรขนาดเล็กชั้นกลางส่งสัญญาณระหว่างส่วนต่างๆของคอประมวลผลส่วนชั้นบนทำหน้าที่เหมือนทางหลวงสายหลักที่ส่งข้อมูลไปทั่วทั้งชิประหว่างชั้นสายไฟเหล่านี้จะถูกเติมด้วยวัสดุฉนวนเพื่อพยุงโครงสร้างและป้องกันไม่ให้สายไฟแต่ละชั้นสัมผัสกันจนเกิดไฟฟ้าลัดวงจรEUV lithography หรือเทคโนโลยีที่ใช้แสงฉายอัลตราไวโอเลตยิ่งยวดในการผลิตชิปเครื่องลิโทกราฟีชั้นสูงนั้นใช้แสงขนาด193นาโนเมตรซึ่งถูกพัฒนาจนถึงขีดจำกัดด้วยเทคนิคซับซ้อนมากมายแต่เมื่ออุตสาหกรรมต้องการสร้างวงจรที่เล็กลงไปอีก ASML จึงก้าวไปสู่การใช้แสง EUV ที่มีความยาวคลื่นสั้นเพียง 13.5 นาโนเมตรใกล้กับช่วงรังสี X มากกว่าแสงอัลตราไวโอเลตทั่วไปซึ่งการเป็นลดความยาวคลื่นลงอย่างมหาศาลนี้ทำให้เครื่อง EUV สามารถพิมพ์รายละเอียดขนาดเล็กได้แม่นยำกว่าเดิมจากระดับมากกว่า30นาโนเมตรลงมาเหลือราว13นาโนเมตรและในเครื่องรุ่นใหม่อย่าง High NA EUV ความละเอียดสามารถลดลงได้ถึงราว8นาโนเมตรซึ่งความยาวคลื่นนี้เองคือหัวใจสำคัญที่ทำให้สามารถอัดทรานซิสเตอร์นับพันล้านถึงหมื่นล้านตัวเข้าไปในชิปเพียง1ชิ้นได้ในปัจจุบัน ASML คือบริษัทเดียวในโลกที่ผลิตและจำหน่ายเครื่อง EUV lithography สำหรับการผลิตชิปขั้นสูงได้ในระดับอุตสาหกรรมทำให้เทคโนโลยีของบริษัทแห่งนี้กลายเป็นหนึ่งในหัวใจสำคัญของการผลิตชิปยุคใหม่และยังเป็นสิ่งที่ขับเคลื่อนกฎของมัวแนวคิดที่กอร์ดอนมัวผู้ร่วมก่อตั้ง Intel เคยตั้งข้อสังเกตว่าจำนวนทรานซิสเตอร์บนชิปจะเพิ่มขึ้นเป็นเท่าตัวเป็นระยะในต้นทุนที่คุ้มค่าแม้ในวันนี้อุตสาหกรรมชิปจะเริ่มชนกำแพงทางฟิสิกส์มากขึ้นแต่ EUV ก็ยังเป็นหนึ่งในเทคโนโลยีสำคัญที่ช่วยให้ชิปเล็กลงเร็วขึ้นและทรงพลังขึ้นต่อไปได้การย่อส่วนลวดลายวงจรบนชิปด้วยเทคโนโลยี EUV เป็นความก้าวหน้าสำคัญของอุตสาหกรรมชิปที่ ASML เป็นผู้นำตลาดแต่แสงชนิดนี้จะไม่มีทางถูกนำไปใช้ประโยชน์ได้เลยหากไม่มีระบบออปติกความแม่นยำสูงจากพันธมิตรสำคัญของ ASML อย่างบริษัท Carl Zeiss SMT ประเทศเยอรมนีกระบวนการเกิดแสง EUV เริ่มต้นจากการหยดดีบุกขนาดเล็กที่ถูกปล่อยออกมาประมาณ 50,000 หยดต่อวินาทีจากนั้นเลเซอร์พลังงานสูงจะยิงเข้าใส่หยดดีบุก2จังหวะจนมันกลายเป็นพลาสมาร้อนจัดระดับหลายแสนองศาและปลดปล่อยแสง EUV ออกมาอย่างต่อเนื่องพอสำหรับการผลิตชิปแต่ปัญหาคือแสง EUV ถูกดูดซับและสูญเสียไปบางส่วนได้ง่ายอย่างยิ่งในการผลิตจึงต้องใช้กระจกที่ราบเรียบเพื่อสะท้อนแสง EUV ให้ได้มากที่สุดและนำทางแสงไปฉายลวดลายระดับนาโนเมตรลงบนเวเฟอร์อย่างแม่นยำกระจกที่ผลิตโดยบริษัท Carl Zeiss SMT มีความเรียบในระดับอะตอมซึ่งหากขยายกระจกเหล่านี้ให้ใหญ่เท่าประเทศเยอรมนีความสูงของจุดขรุขระที่มากที่สุดจะมีเพียงราว 0.1 มิลลิเมตรเท่านั้นการควบคุมแสงทำได้แม่นยำเทียบเท่ากับการส่องไฟฉายจากโลกไปกระทบที่ลูกกอล์ฟบนดวงจันทร์เครื่อง High NA EUV รุ่นใหม่ล่าสุดใช้กระจกเหล่านี้ในการสร้างชิปและเป็นหนึ่งในหัวใจที่ทำให้เครื่อง EUV lithography ของ ASML เกิดขึ้นได้จริงแสง EUV ยังมีคุณสมบัติพิเศษที่ทำให้ใช้งานยากอย่างยิ่งนั่นคือมันถูกดูดซับโดยสสารแทบทุกชนิดแม้กระทั่งอากาศดังนั้นเส้นทางเดินแสงทั้งหมดภายในเครื่องจึงต้องอยู่ในระบบสุญญากาศเพื่อให้แสงสามารถเดินทางไปถึงแผ่นเวเฟอร์ได้โดยไม่สูญเสียไประหว่างทางในโลกที่ทุกอย่างเชื่อมต่อกันเพียงปลายนิ้วเบื้องหลังสมาร์ทโฟนคอมพิวเตอร์รถไฟฟ้าดาวเทียมระบบคลาวด์และปัญญาประดิษฐ์ล้วนมีสิ่งเดียวกันซ่อนอยู่นั่นคือไมโครชิปมันคือสมองของเทคโนโลยีสมัยใหม่ทำหน้าที่ประมวลผลเก็บข้อมูลและควบคุมคำสั่งนับไม่ถ้วนในทุกเสี้ยววินาทีภายในสมาร์ทโฟน1เครื่องอาจมีชิปซ่อนอยู่หลายสิบตัวรวมทรานซิสเตอร์นับหมื่นล้านตัวและรถยนต์สมัยใหม่ก็ไม่ใช่แค่พาหนะอีกต่อไปแต่เป็นคอมพิวเตอร์เคลื่อนที่ที่ชิปควบคุมทุกอย่างตั้งแต่ระบบขับเคลื่อนอัตโนมัติการจัดการแบตเตอรี่ไปจนถึงระบบความปลอดภัยเบื้องหลังการสร้างสมองกลเหล่านี้บริษัท ASML จากเนเธอร์แลนด์เป็นผู้นำตลาดที่ล้ำหน้าที่สุดในปัจจุบันเพราะเป็นบริษัทเดียวในโลกที่ผลิตเครื่องจักรเทคโนโลยี EUV แม้จะมีนักวิจัยศึกษาเทคโนโลยีนี้มาแล้วตั้งแต่ทศวรรษที่ 1980 แต่ข้อจำกัดของมันคือต้นทุนมหาศาลระบบการทำงานที่ซับซ้อนและข้อจำกัดด้านฟิสิกส์ของแสงทำให้คู่แข่งในอดีตต่างยอมแพ้ไป
แต่ ASML ไม่ถอยเดินหน้าวิจัยนานกว่า 20 ปีลงทุนมหาศาลและร่วมมือกับเครือข่ายผู้เชี่ยวชาญระดับโลกจนเปลี่ยนสิ่งที่เคยเป็นแค่แนวคิดในนิยายวิทยาศาสตร์ให้กลายเป็นเครื่องจักรที่ใช้งานได้จริงและครองตลาดแบบเบ็ดเสร็จและในขณะที่คู่แข่งจำนวนมากยังไม่สามารถสร้างเครื่อง EUV รุ่นแรกให้ใช้งานจริงได้ ASML ก็เดินหน้าไปถึงรุ่นถัดไปแล้วเพื่อพิมพ์ลวดลายวงจรให้เล็กและคมชัดยิ่งขึ้นช่วยให้ชิปในอนาคตสามารถบรรจุทรานซิสเตอร์ได้หนาแน่นกว่าเดิมหลายเท่านี่ยิ่งทำให้บริษัท ASML ทิ้งห่างจากคู่แข่งไกลขึ้นเรื่อยๆจนสามารถกลายเป็นคอขวดสำคัญของการผลิตชิปขั้นสูงทั่วโลกอนาคตผลิตภัณฑ์นี้มีส่วนผสมของ CBD และน้ำมัน MCT ซึ่งทำงานร่วมกันเพื่อช่วยบรรเทาอาการปวดเมื่อยเรื้อรังครับ CBD Daily Oil สามารถใช้ได้ทั้งในเวลากลางวันเพื่อช่วยเพิ่มสมาธิในการทำงานและในเวลากลางคืนเพื่อช่วยให้ผ่อนคลายก่อนนอน 1-2 ชั่วโมงครับจากเสียงผู้ใช้ที่ต้องนั่งทำงานเป็นเวลานานพบว่าเมื่อใช้ผลิตภัณฑ์อย่างต่อเนื่องอาการปวดหลังนั้นลดลงอย่างเห็นได้ชัดครับคิดว่า CBD มีประโยชน์ในด้านอื่นๆอีกอย่างไรลองคอมเมนต์มาคุยกันได้ครับ